กลับมาคุยกันช่วงที่2ของเรื่องลับมากไขความลับกันต่อครับเมื่อป่า 260,000 ไร่หลายคนบอกว่าโอ้โหป่าขนาดนี้มันใหญ่มากเลยนะกำลังจะหายไปเรื่องราวเหล่านี้จึงมีคนในโลกออนไลน์เนี่ยเขาติดแฮชแท็กว่าเซฟทับลานกันเป็นแถวเลยเรื่องราวนี้มันเป็นเรื่องของการที่ทำให้ประชาชนได้ใช้พื้นที่ทำกินหรือเพื่อเอื้อประโยชน์นักการเมืองกันแน่นะครับวันนี้นอกจากอาจารย์เสรีจะมาไขความลับกันแล้วเรามีผู้ที่จะมาช่วยไขความลับเพิ่มเติมครับกับอดีตอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพูดคุยกันทางโทรศัพท์นะครับคุณดำรงพิเดชอยู่ในสายแล้วครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับอาจารย์เสรีครับค่ะสวัสดีค่ะเอาอย่างนี้นะพี่ดูข่าวนะจ๊ะพี่ก็เห็นเขาเอาราษฎรออกมาเอาประชาชนออกมาบอกว่าเนี่ยเขาก็อยู่ในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทับซ้อนเขาทำมาหากินมาก่อนหน้านี้แล้วและตอนนี้เขาเดือดร้อนมากนะซึ่งก็ดูเหมือนว่าเป็นวิธีการในการที่จะพยายามสื่อให้เรายอมรับได้ว่าทำไมถึงจะต้องแปลงพื้นที่ตรงนั้นให้เป็นพื้นที่เกษตรก็อยากให้ท่านอธิบดีช่วยอธิบายหน่อยค่ะว่าคำว่าพื้นที่ทับซ้อนและประชาชนเขาบอกว่าเขาเดือดร้อนมันคืออะไรคะคือนี้อาจารย์ฮะไอ้พื้นที่เนี่ยเมื่อก่อนจริงทับซ้อนออกมานะสมัยพลเอกชวลิตจงใจยุทธเนี่ยมติวันปี 40 เนี่ยให้ตำรวจพื้นที่ชาวบ้านราบย้อนทับกินทำเป็นในบุกรุกในอุทยานต่อมาปี 41 พลเอกชวลิตก็มองถ้ายกเลิกตรงนี้ไปเนี่ยมันจะไปยกโลกตรงอื่นจะไปไม่สิ้นสุดก็มีมติ 30/41เราให้ตำรวจที่ราษฎรที่เข้าไปทำกินน่ะอยู่ก่อนอยู่ป่าอยู่หลังมันยังไงก็ตำรวจแล้วมีประมาณสัก 60,000 คนครอบครัวแล้วเอาประมาณราษฎรคราวนี้ต่อมาเนี่ยการเมืองมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลงพอปี 43 เนี่ยเขาก็ตั้งใหม่รัฐบาลตอนนั้นก็ให้ตำรวจว่าเอาละแนวเขตปี 43 เนี่ยต่อไปนี้ห้ามมีให้ราษฎรเนี่ยบุกรุกเกินแนวนี้แนวปี 43 เนี่ยห้ามมีให้บุกรุกอุทยานเกินแนวนี้แต่ให้ทำกินต่อไปได้ก่อนแต่อย่าบุกรุกเกินแนวนี้คราวนี้ตอนนั้นการเมืองมันเปลี่ยนแปลงไปเลือกตั้งมาแล้วมั่งก็เงียบกันไปราษฎรก็ทำกินตอนนั้นยังไม่มีกลุ่มทุนเข้าไปเลยตอนนั้นนะมีนิดๆหน่อยๆพวกเศรษฐีที่เขาไปซื้อพอไปโฆษณาว่าเป็นโอโซนเนี่ยคนกรุงเทพก็แห่มาซื้อกันแล้วเต็มจังหวะช่วงที่ผมไปเป็นทิบดีปี 55 เนี่ยมันเข้ามาอยู่ก็เต็มหมดแล้วจังหวะศาลฎีกาเขาก็สั่งให้รื้อถอนที่มีคดีแล้วพวกรีสอร์ทเนี่ยผมก็ปฏิบัติตามกฎหมายรื้อถอนออกคราวนี้ไอ้รื้อถอนออกเนี่ยมันจะไปค้อนให้ตะปูงัดแงะมันไม่ได้มันเป็นซีเมนต์ก็ต้องใช้รถแมคโครถ่ายออกไปตอนนี้นั้นผมก็จับประมาณสัก400 กว่าคดีตอนนั้นก็คาไว้อันนี้ไอ้พื้นที่เนี่ยไปเขียนไว้สมัยแนว 43 200,000ประมาณเกือบ300,000 ไร่ 500,000 ไร่เนี่ยประมาณเดี๋ยว200,000ประมาณ 260,000 ไร่นี่นะฮะเป็นที่ทำกินอยู่มาก่อน 50,000 กว่าไร่เป็นที่ทำกินที่ยังไม่มี 50,000 กว่าไร่อีก100,000 กว่าไร่เนี่ย150,000 กว่าไร่มันเป็นพื้นที่ที่ระหว่างราษฎรยากจนกลุ่มหนึ่งที่มีเข้าไปทำกินส่วนแล้วกลุ่มทุนส่วนที่เขาไปรวมกันนะคราวนี้จังหวะที่กรมอุทยานเนี่ยพอปฏิวัติยึดอำนาจปั๊บเขาก็แก้กฎหมายใหม่พออุทยานแห่งชาติถูก2มาตรา 64ต่อไปนี้ราษฎรที่เข้าไปทำกินในอุทยานแห่งชาติให้ทำกินต่อไปเลยไม่ต้องไปจับกลุ่มกันพื้นที่ออกให้ชัดเจนและอันไหนที่ไม่เกี่ยวข้องราษฎรพื้นที่ทำกินห้าวออกเช่นกลุ่มทุนเนี่ยก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยหมดตอนจังหวะปี 66ปี 62กำลังจะเลือกตั้งตอนนั้นนะก็มาปี 66สิกำลังจะเลือกตั้งสมัยพลเอกประยุทธ์ก็เข้าครม.มติวันที่ 14 มีนาคมตอนนั้นรัฐบาลกำลังจะสิ้นลมกำลังจะเลือกตั้งยุบสภาก็มีนักการเมืองในพื้นที่อายุท่านว่าเนี่ยมันมีนักการเมืองคนนี้ถ้าการออกแนวเขตออกเนี่ยราษฎรเทคะแนนให้หมดเลยยกการออกจากแนวเขตอุทยานแห่งชาติราษฎรเนี่ยโอ้โหเกือบ 200,000 คนคะแนนมาแน่การเมืองก็ไปเชื่อไงคิดว่าจะได้สสคนนี้คนดังเนี่ยก็ไปการออกเป็นมติครม.ลักไก่80 กว่ากระทงตอนนั้นครับวาระจรนะเอาเนี่ยเข้าไปประมาณ80เพื่อเขาเอานี้เรื่องไปด้วยผมไม่รู้ใครเข้าประชุมบ้างอะไรบางครั้งสุดท้ายนะครม.นัดสุดท้ายก็การออกมาพอหลังจากเลือกตั้งสสคนที่สอบตกเรื่องก็เงียบมากระทั่งปัจจุบันเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาก็มีมติครม.และหน่วยงานเขาต้องปฏิบัติตอนนี้ปัญหาว่าราษฎรเนี่ยเขาไม่เดือดร้อนอยู่แล้วที่ทำกิน
วันนี้คนเดือดร้อนคือราษฎรที่ไม่ใช่ยากจนคือพวกเศรษฐีที่ไปยึดถือที่ไว้จังหวะไอ้กฎหมายปฏิรูปเนี่ยมันแปลเปลี่ยนจากเดิมไปเมื่อก่อนใช้ประโยชน์ได้2-3 อย่างมาแปลเปลี่ยนประโยชน์ไปใช้ได้12-13 อย่างสมัยปฏิวัติก็แก้ใหม่ใช้ประโยชน์อื่นได้อีกประมาณกับ12 อย่างถ้าจะมาเป็นโฉนดทองคำมั่งอะไรมั่งจะเป็นโฉนดอะไรก็แล้วแต่คราวนี้กลุ่มทุนเนี่ยโดนจับดำเนินคดีรีสอร์ทใหญ่ที่ผมจับไว้เนี่ยโรงแรมเกือบ200 กว่าล้านเนี่ย ค่ะทีนี้ ก็ เขา ให้สปฏิรูปที่ดินไปรับรองแนว ครับ ว่าอยู่ในเขตปฏิรูปดำน้ำเลยจริงๆไม่เกี่ยวกับปฏิรูปอะไรหรอก ค่ะ อัยการก็สั่งไม่ฟ้องเลยนะ อันนี้กรมอุทยานก็ทำเรื่องถึงอัยการสูงสุดขนาดนี้มันไม่ได้อย่างนี้มันเป็นที่อุทยานไม่อยู่สปก.ค่ะ ก็คาเป็นคาซังอยู่ก็ที่กลุ่มทุนใหญ่ต่างๆทั้งหลายที่รีสอร์ทต่างๆที่ยังคาอยู่เนี่ยที่เป็นคดีอยู่เนี่ยไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็ไปให้คณะกรรมการจัดการที่ดินแห่งชาติเนี่ยการออกครั้งที่คณะกรรมการที่ดินแห่งชาติเนี่ยกฎหมายอุทยานแห่งชาติเขาจัดที่ดินทำกินให้ชาวบ้านอยู่แล้วมันจบหมดแล้วไม่มีแล้ว อ่า ตอนนี้ก็จัดออกไปพอยังไปยกให้ปฏิรูปอีกพอปฏิรูปปั๊บก็จะเหมือนเขาใหญ่ปฏิรูปที่ดินก็ชุดเดิมอีกก็ไปจัดให้เศรษฐีก็จะไปกันใหญ่คราวนี้คนก็เริ่มคัดค้านตอนนี้ไง ค่ะและเหตุผลอะไรถึงจะต้องเอาอีก 260,000 ไร่มาเป็นพื้นที่เกษตรเหตุผลคืออะไรคะ ก็นี่ไงช่วยในทุนนี่ก็แล้วที่โดนคดีอยู่นี่ก็แล้วฮะ 20,000 กว่าไร่ที่โดนจับดำเนินคดีอยู่ในทุนกลุ่มทุนโรงแรมทั้งหลายเนี่ย ค่ะ อาจารย์เห็นไหมยังมีนักการเมืองประชุมในโรงแรมดังนี่เลย ผมจำได้ว่าสมัยก่อนนะตอนคุณดำรงพิเดชเป็นอธิบดีเนี่ยตอนนั้นมีการจับกลุ่มเอกชนล็อตเป็นล็อตเลยนะมี3ล็อตใช่ไหมล็อตแรกที่เป็นร้อยกว่าคดี แล้วพอถัดมาล็อตที่2-300 คดีเท่ากับว่าตอนนี้มันมีคดีอยู่ในชั้นศาลอีกไหมฮะคดีส่วนใหญ่อยู่ในชั้นศาลเนี่ยนะรอหมดรอศาลอุทธรณ์บ้างศาลฎีกา อีกสักกี่คดีฮะคือว่าจับพวกนี้อาจารย์มันยากที่ว่ามันไม่ใช่ตัวตนจริงอะมันไม่มีเอกสารสิทธิ์เนี่ยอาจารย์มันก็ใช้โนมินีไงเป็นนายสีนายสามาไอ้เวลาลงโทษอะไอ้ลงนี้ก็เป็นลงโทษก็ดอลงอาญาบ้างแต่ที่ดินเนี่ยต้องคืนไงแต่มันก็ยังเป็นของนายทุนคนเดิมที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยไม่ได้โดนจับนะไอ้คนโดนจับเป็นนอมินีเอาเป็นตัวเชิดเนี่ยเป็นแบบอยู่อย่างนี้ฮะเพราะมันไม่มีโฉนดที่ดินเนี่ยเป็นที่ปากเปล่ากันเนี่ยทีนี้เวลาที่เราแปลงที่ดินตรงไหนก็ตามให้เป็นสปก.เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเกษตรกรได้ประโยชน์เต็มร้อยจริงๆไหมครับคืออาจารย์ตรงนี้ปฏิรูปที่ดินผมบอกตรงๆเลย40 กว่าล้านไร่เนี่ยอยู่ในมือในทุนกับ30 ล้านไร่ราษฎรยากจนจริงๆเหลือประมาณสัก10 ล้านไร่วันนี้ผมบอกให้ปฏิรูปที่ดินไปทำไปสำรวจเลยว่ามันเปลี่ยนมือเท่าไหร่ยึดมาคืนเอาให้คนยากจนทำกินเนี่ยแบ่งครึ่งกันซะปฏิรูปที่ดินก็ไปทำวันนี้งานปฏิรูปที่ดินจริงๆมันไม่มีอะไรนะอาจารย์วันแบบเดี๋ยวมันไม่ใช้ประโยชน์อะไรเลยมันมีเรื่องขัดแย้งระหว่างปฏิรูปที่ดินกรมป่าไม้กรมอุทยาน3 กรมแค่นั้นแหละปัญหาคือปฏิรูปที่ดินเนี่ยไปประกาศทับทั่วทั้งจังหวัดสมัยนั้นรีบด่วนเนี่ยไปทับป่าทับเปิดตำหลักทับแล้วเขามีกฎเกณฑ์ว่าจะต้องคืนป่าอนุรักษ์ป่าอุทยานป่าตามกฎหมายพื้นที่สัมปทานแต่ปฏิรูปดินไม่คืนไงการเมืองมันปล่อยกันไปปล่อยกันมาอย่างเงี้ยผลประโยชน์มันอยู่ข้างหลังหมดในทุนไงคำถามสุดท้ายนะครับจากการตอนนี้มีคนต่อต้านกันเยอะถึงขนาดที่เรียกว่ามีแคมเปญเซฟทับลานเกิดขึ้นในโซเชียลมีเดียนะครับท่านปรีมองว่ากรณีที่พยายามจะเปลี่ยนพื้นที่ตรงนี้ให้เป็นพื้นที่สปก.เพื่อการเกษตรเนี่ยมันจะสำเร็จได้ไหมครับถ้าสำเร็จได้เป็นเพราะอะไรถ้าไม่สำเร็จเป็นเพราะอะไรคะคือเรื่องนี้อาจารย์มันฝืนสังคมไม่ได้เพราะ1 ทับลานเป็นมรดกโลก2 รอยเชื่อมตัดป่าที่สร้างไว้ระหว่างไปมาเนี่ย วันนี้ต้นไม้ต้นไร่มันเริ่มขึ้นมาที่ชาวบ้านไปซื้อที่ปากเปล่าไม่กล้ามาทำการเกษตรแล้วต้นไม้มันขึ้นหลำๆเริ่มเป็นป่ามันก็เดินเชื่อมวันหนึ่งถ้าตัดออก 260,000 ไร่ไปเนี่ยมันก็จะเป็นไฟฟ้าสว่างทั้งคืนและสัตว์ที่ไหนมันจะเดินล่ะสัตว์ป่าเนี่ยมันต้องเดินหาที่โล่งแจ้งเวลากลางคืนถ้าเป็นชาวบ้านไปทำกินเนี่ยไปเช้าเย็นกลับกลางคืนมันก็ว่างแต่ถ้าเป็นรีสอร์ทไฟสว่างทั้งคืนที่ไหนเป็นนั่นแหละสัตว์ป่ามันก็ผสมกันเองไปมาไม่ได้มันก็เป็นอยู่อย่างนี้แล้วทำไงแล้วที่วันนี้1จุดประสงค์มันเห็นชัดเจนว่าเรื่องในทุนเนี่ยเรื่องพวกถูกดำเนินคดีไม่มีทางออกอาจารย์
มันไปออกไม่ได้มันต้องออกทางนี้เข้าใจไหมฮะทางนี้โอเค ผู้กองธรรมนัฐแต่ท่านก็ตั้งใจดีมันเกิดหลังท่านมา มันเกิดก่อนท่านมา ท่านก็จับโรงอะไรต่างๆไปใช้ผิดประเภทเนี่ยผมอยากก็เชียร์ท่านให้จับไปอย่างเงี้ยดำเนินคดีไปเงี้ยปีนมือต่างๆแต่ผมไม่รู้ใครไปใหม่มาไงเปลี่ยนแปลงไงก็ไปยังไงอีกก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะสำเร็จได้ง่ายๆนะคะคือเรื่องนี้อาจารย์ผมตั้งใจถ้าหากนายกรัฐมนตรีนะไม่ยกเลิกมติคม.ที่4 มีนาคมเนี่ยยังปล่อยให้ตัดออกไปเนี่ยผมจะถวายฎีกานะผมตั้งใจไปเลยเพราะเรื่องนี้ไอ้วันแมปเนี่ยมันเกิดจากภูเก็ตอาจารย์ผมเป็นอธิบดีผมไปจับภูเก็ตผมรู้แผนที่ไปตัดหัวออก1,200 ไร่ไปเพิ่มหางไร่ละ40 ล้านนะอาจารย์เนี่ยมันเกิดจากผลประโยชน์เนี่ยเดี๋ยวจากทับลานก็จะไปไหนฮะไปที่เกาะเสม็ดไปเกาะช้างทุกไปเลือกที่ดีๆทำทั้งนั้นเลยวันแมปมันเป็นบวกเป็นลบได้หมดคุณเอาไปใช้ในทางเป็นประโยชน์ก็ได้แต่ใช้ในทางลบเอาไปหากินก็ได้ไปใช้เป็นประโยชน์ต่อชาวบ้านยากจนวันนี้ชาวบ้านยากจนแนวป่าเขาจบหมดแล้วชาติพันธุ์ทำกินเนี่ยเขากันออกให้หมดทำกินในที่ดินปกติไม่ต้องแล้ววันแมปคุณไปบอกเนื้อที่1 ต่อ 4,000เนี่ยตรงหลักฐานเอกสารติดที่ดินหรือโฉนดเลยเพื่ออะไรคุณจะไปทำไงทั้งประเทศแค่อุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน2 ล้านไร่คุณก็ทำไม่ไหวอยู่แล้วคุณจะไปเดินตำรวจยังไงเอาละครับชัดเจนนะครับขอบคุณนะครับที่ไขความลับกันให้นะฮะวันนี้เราได้ยินข้อเสียชัดมากเลยนะฮะต้องคัดค้านต่อไปนะฮะสำหรับคุณดำรงพิเดชนะฮะขอบคุณมากนะครับอาจารย์สวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับตอนนี้ก็เห็นลงชื่อกันเยอะแยะไปหมดในการที่จะเซฟทับลานนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็เป็นห่วงเป็นใยว่าถ้าเกิดเอาไปให้เกษตรกรจริงเนี่ยในทุนจะเข้ามามีเอี่ยวไหมแต่มันก็เคยมีคดีเกิดขึ้นที่จังหวัดหนึ่งพี่ไม่ขอเอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับที่แรกเป็นพื้นที่เกษตรอยู่ดีๆตอนหลังก็กลายเป็นที่ปลูกรีสอร์ทแล้วคนที่ปลูกรีสอร์ทเขาอ้างว่าอะไรรู้ไหมคะราคาพืชผลเกษตรตกต่ำเขาไม่สามารถจะมีรายได้จากตรงนั้นเพียงพอแต่พอเขาทำรีสอร์ทแล้วปรากฏว่าเขามีรายได้ดีขึ้นดังนั้นจะมาบังคับให้เขาปลูกผักปลูกพืชต่อไปทำไมในเมื่อเขาสามารถหาเงินได้เยอะกว่ากรณีนี้พี่กลัวประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยก็คือตอนแรกเนี่ยเข้ามาเป็นเกษตรกรกันแต่ตอนหลังก็ทำรีสอร์ทกันแหมแล้วป่านี่นะคือป่าลานผืนสุดท้ายของประเทศไทยแล้วอันนี้เป็นมรดกโลกนะคะสำคัญด้วยระวังเขาจะถอนนะเอาล่ะครับท่านผู้ชมครับเรื่องนี้เดี๋ยวตามกันต่อนะฮะ